ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Untold Mystery คุณเชื่อเรื่องอาถรรพ์หรือคำสาปที่ส่งต่อกันมาจากอดีตไหม แล้วถ้าวันหนึ่งเรื่องราวสุดสยองที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ตำนานลึกลับกลับเกิดขึ้นจริงต่อหน้าต่อตาผู้คนนับหมื่นกลางจัตุรัสเมืองที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปคุณจะรู้สึกอย่างไรในวันนี้ปริศนาที่เราจะพูดถึงไม่ได้เกิดขึ้นในที่ห่างไกลในป่าลึกหรือในเงามืดของเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีแต่มันคือโศกนาฏกรรมกลางแจ้งที่ยังหาคำตอบไม่ได้มานานกว่า500 ปีย้อนกลับไปในฤดูร้อนที่ร้อนระอุผิดปกติในเดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช1518ณเมืองสตราสบูร์กซึ่งในขณะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ลองจินตนาการถึงเมืองที่มีอาคารไม้แบบโบราณเสียงระฆังจากมหาวิหารโกธิกดังกังวานไปทั่วทั้งเมืองท่ามกลางบรรยากาศที่ดูปกติแต่แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่าพลาวท็อปเฟียร์ก้าวเท้าออกมาจากบ้านไม้แคบๆของเธอไม่ได้มุ่งหน้าไปที่ตลาดหรือกำลังเดินไปยังมหาวิหารเพื่อขอพรแต่เธอกลับเริ่มเคลื่อนไหวร่างกายที่ดูเหมือนการเต้นรำกลางเสียงดนตรีมันไม่ใช่การเต้นรำที่มีความสุขแต่มันคือการกระตุกและเหวี่ยงแขนขาอย่างรุนแรงเธอเต้นไปตามถนนแคบๆอย่างไม่ลดละใบหน้าของเธอไร้ซึ่งรอยยิ้มแววตาของเธอแข็งกร้าวราวกับถูกสะกดจิตสามีและเพื่อนบ้านพยายามเข้าฉุดกระชากเพื่อดึงตัวเธอกลับเข้าบ้านแต่เธอกลับแสดงพละกำลังอันมหาศาลที่ขัดกับรูปร่างอันบอบบางของเธอบันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่าเธอเต้นต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืนโดยไม่ยอมหยุดพักราวกับว่าร่างกายของเธอไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานของมนุษย์อีกต่อไปเธอไม่แตะต้องอาหารไม่ดื่มน้ำและไม่ยอมนอนหลับแม้แต่วินาทีเดียวแม้ความมืดมิดในยามค่ำคืนหรือความเหน็บหนาวในยามเช้าก็ไม่อาจหยุดยั้งจังหวะที่บ้าคลั่งนี้ไปได้วันแรกผ่านไปวันที่2วันที่3ฟาวท็อปเฟียร์ยังคงเต้นอยู่ชาวเมืองเริ่มรุมล้อมดูเธอด้วยความฉงนบางคนขำแต่บางคนเริ่มหวาดกลัวเพราะไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออกเธอก็ไม่ยอมหยุดพักแม้แต่วินาทีเดียวจนกระทั่งเท้าของเธอเริ่มมีเลือดซึมและเปลี่ยนเป็นสีคล้ำจากการกระแทกพื้นซ้ำๆนี่คือจุดเริ่มต้นของจังหวะมรณะที่ไม่มีใครบอกได้ว่ามันคือความเจ็บป่วยหรืออำนาจลี้ลับที่บงการอยู่เบื้องหลังกันแน่และปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามไขคำตอบมาจนถึงวินาทีนี้หลังจากผ่านไป6 วันฟาวท็อปเฟียร์ถูกนำตัวไปยังเทือกเขาโวลส์เพื่อทำพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่โบสถ์นักบุญแต่บทการนี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่เธอคนเดียวภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์มีคนอีก34 คนเริ่มมีอาการเดียวกันพวกเขาเดินออกจากบ้านก้าวเข้าสู่ลานกว้างและเริ่มเต้นเล่ากับมีดนตรีที่มองไม่เห็นบรรเลงอยู่ในหัวและที่น่าตกใจคือภายในเดือนสิงหาคมหรือเพียง1 เดือนหลังจากเหตุการณ์ของฟลาวท็อปเฟียร์จำนวนคนเต้นเพิ่มสูงขึ้นเกือบ400 คนบันทึกของสภาเมืองสตราสบูร์กในช่วงเวลานั้นระบุรายละเอียดที่น่าขนลุกผู้เต้นส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่มีฐานะยากจนพวกเขาไม่ได้เต้นด้วยความสมัครใจ
หลายคนกรีดร้องขอให้คนช่วยหยุดขาของเธอบางคนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดแต่ร่างกายยังคงสะบัดเร้าไปตามจังหวะมรณะสภาพเมืองในตอนนั้นเหมือนฉากในหนังสยองขวัญที่ผู้คนมากมายตกอยู่ใต้คำสาปที่แสนทุกข์ทรมานจัตุรัสเมืองเต็มไปด้วยผู้คนนับร้อยที่เต้นเบียดเสียดกันกลิ่นเหงื่อและกลิ่นเลือดคละคลุ้งไปทั่วเมืองและนี่คือความสยองที่แท้จริงร่างกายของมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาให้เคลื่อนไหวหนักขนาดนั้นติดต่อกันหลายวันผู้คนเริ่มล้มตายบันทึกระบุว่าในช่วงที่ระบาดหนักที่สุดมีคนตายวันละ15 คนสาเหตุการตายที่พบบ่อยที่สุดคือภาวะหัวใจล้มเหลวโรคหลอดเลือดสมองและภาวะอ่อนเพลียอย่างรุนแรงเมื่อคนตายมากขึ้นเรื่อยๆสภาเมืองจึงต้องหาทางออกพวกเขาไม่ได้นิ่งนอนใจแต่การตัดสินใจของพวกเขาในตอนนั้นคือบทเรียนที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์และเป็นการตัดสินใจที่น่าตกใจที่สุดครั้งหนึ่งของชนชั้นปกครองสภาเมืองได้เลือกกลุ่มคนที่เรียกกันว่าปราชญ์ทางศาสนาและแพทย์หลวงมาวินิจฉัยหาสาเหตุและวิธีรักษาอาการที่เกิดขึ้นกับชาวเมืองในตอนนั้นซึ่งเหล่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ลงความเห็นว่าเป็นอาการป่วยและได้ชื่ออาการป่วยนี้ว่าชอริโอมาเนียหรือโรคระบำคลั่งเหล่าแพทย์วินิจฉัยว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ถูกผีสิงแต่เกิดจากสภาวะที่เรียกว่า natural disease หรือโรคทางธรรมชาติที่เกิดจากเลือดร้อนตามหลักทฤษฎีสีธาตุซึ่งเป็นพื้นฐานการแพทย์ในยุคนั้นพวกเขาเชื่อว่าวิธีเดียวที่จะรักษาโรคเลือดที่ร้อนจัดคือต้องให้ผู้ป่วยเต้นให้เสด็จน้ำทั้งนี้เพื่อให้ความร้อนระเหยออกไปจากภายในเลือดของผู้ป่วยจนหมดและนี่คือจุดที่น่าเหลือเชื่อที่สุดสภาเมืองสั่งให้คนสร้างเวทีไม้ขนาดใหญ่ขึ้นกลางเมืองและที่ร้ายไปกว่านั้นพวกเขาจ้างนักดนตรีอาชีพมาเป่าขลุ่ยและตีกลองเพื่อให้จังหวะแก่ผู้ป่วยนึกภาพความวิปริตที่เกิดขึ้นเมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยคนตายแต่กลับมีเสียงดนตรีเล้าอารมณ์ดังกลบเสียงร้องโอดครวญเวทีที่สร้างขึ้นเพื่อรักษากลับกลายเป็นลานประหารที่เร่งให้ผู้ป่วยหัวใจวายตายเร็วขึ้นและนี่คือความล้มเหลวของการจัดการวิกฤตที่ผิดพลาดที่สุดครั้งหนึ่งในของมนุษย์เมื่อการเต้นบนเวทีไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นชาวเมืองจึงเริ่มหันไปพึ่งพาสิ่งเหนือธรรมชาติในยุคนั้นมีความเชื่อเรื่องนักบุญไวตัสตามตำนานเล่าว่านักบุญไวตัสคือมรณะสักขีที่ถูกทรมานจนตายและเขามีอำนาจในการสาปแช่งผู้ที่ทำบาปให้เต้นรำอย่างไร้จุดหมายจนตายชาวเมืองสตราสบูร์เชื่อปักใจว่านี่คืออาถรรพ์ที่พระเจ้าส่งมาลงโทษพวกเขาจากการใช้ชีวิตที่เสเพลหรือความเห็นแก่ตัวความกลัวนี้เองที่ทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดในกลุ่มชาวบ้านและชาวเมืองในยุคนั้นบางคนเล่าลือกันว่าฟราวท็อปเฟียร์ไปทำข้อตกลงกับปีศาจเพื่อแลกกับอะไรบางอย่างบางก็ว่ามีกลุ่มลัทธิแม่มดแฝงตัวอยู่ในเมืองและใช้เวทมนต์ควบคุมจิตใจผู้คนแม้แต่ในยุคปัจจุบันหากพวกเราเข้าไปดูในคอมมูนิตี้เรื่องลี้ลับระดับโลกมีการตั้งทฤษฎีที่แหวกแนวออกไปเช่น
การได้รับคลื่นความถี่เสียงบางอย่างจากนอกโลกหรือการทดลองสารเคมีลับของกลุ่มผู้มีอำนาจในอดีตที่ต้องการควบคุมฝูงชนผ่านทางจิตใต้สำนึกแม้จะฟังดูเหลือเชื่อแต่มันสะท้อนให้เห็นว่าปริศนาปี 1518 ยังคงสดใหม่และท้าทายจินตนาการของผู้คนเสมอมาคราวนี้เรามาดูการสืบสวนด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่หน่วยงานที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้มากที่สุดกลุ่มหนึ่งคือเหล่านักพยาธิวิทยาและนักประสาทการแพทย์ทฤษฎีที่โด่งดังที่สุดในช่วงทศวรรษ 1970 คือเรื่องของพิษจากเชื้อราเออร์กอตเชื้อราเออร์กอตเป็นเชื้อราที่มักขึ้นบนข้าวไรในช่วงที่อากาศชื้นซึ่งข้าวไรคืออาหารหลักของคนจนในสตราสบูร์ความน่าสนใจคือเชื้อราเออร์กอตมีสารประกอบอันคารอยด์ที่สามารถนำไปสังเคราะห์เป็น LSD-25 หรือยาหลอนประสาทชนิดรุนแรงนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มสันนิษฐานว่าชาวเมืองกินขนมปังที่ปนเปื้อนเชื้อราเข้าไปทำให้เกิดอาการหลอนและชักกระตุกเหมือนคนเต้นรำอย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้ถูกโต้แย้งโดยดร.จอห์น วอลเลอร์นักประวัติศาสตร์จาก Michigan State University ดร.วอลเลอร์ระบุว่าพิษจากเออร์กอตจะทำให้เกิดอาการเนื้อตายเนื่องจากหลอดเลือดหดตัวอย่างรุนแรงซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยเดินแทบไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงการเต้นต่อเนื่องหลายวันดังนั้นหากไม่ใช่พิษจากขนมปังและมันคืออะไรกันแน่ที่สั่งให้ผู้คนหลายร้อยคนออกมาเต้นรำจนตายคำตอบที่ดร.จอห์น วอลเลอร์นักประวัติศาสตร์และนักวิจัยจาก Michigan State University เชื่อมั่นว่าเหตุโศกนาฏกรรมที่น่าสะพรึงกลัวและสยดสยองในครั้งนี้ที่สุดแล้วเกิดจากโรคที่เรียกว่าโรคอุปทานหมู่หรือ MPI หรือในอดีตเรียกว่า Mass Hysteria แต่มันไม่ใช่แค่อุปทานหมู่ธรรมดามันคือผลผลิตจากความสิ้นหวังระดับขีดสุดจากการสำรวจบันทึกย้อนหลังพบว่าในปี 1518 เมืองสตราสบูร์กำลังเผชิญกับ Perfect Storm หรือมรสุมแห่งความโชคร้ายอันได้แก่ความอดอยากอย่างรุนแรงอันเนื่องมาจากราคาอาหารพุ่งสูงจนคนต้องกินหญ้าหรือหนูเพื่อประทังชีวิตโรคระบาดเกิดการระบาดอย่างหนักของโรคซิฟิลิสและฝีดาษจนผู้คนมากมายในสมัยนั้นตายเหมือนใบไม้ร่วงความกดดันทางศาสนาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้คนเชื่อว่าสภาวะเลวร้ายนี้คือสัญญาณของวันสิ้นโลกเมื่อมนุษย์ถูกต้อนให้จนมุมด้วยความเครียดสมองก็จะสร้างกลไกการป้องกันตัวเองขึ้นมาในรูปแบบของการหลบหนีความจริงผสมผสานกับความเชื่อเรื่องนักบุญไวตัสที่ฝังหัวอยู่แล้วทำให้เมื่อมีคนหนึ่งเริ่มเต้นเนื่องจากความเครียดพุ่งระเบิดออกมาคนอื่นที่เห็นจึงเกิดอาการติดต่อทางจิตและเข้าสู่ภวังค์ตามกันไปเหมือนโดมิโนแต่นี่เป็นเพียงทฤษฎีที่ดูสมเหตุสมผลที่สุดเท่าที่เราเคยมีมาแต่มันก็ยังตอบไม่ได้ว่าทำไมร่างกายถึงสามารถฝืนขีดจำกัดของสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ให้สามารถเต้นจนตายได้ขนาดนั้นและทำไม
เหตุการณ์ที่รุนแรงระดับนี้ถึงแทบไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ความอดอยากและโรคระบาดก็อยู่คู่กับโลกใบนี้มานานนับศตวรรษ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของปริศนาอาถรรพ์ระบำมรณะในปี 1518 อาจจะบอกอะไรเรามากกว่าแค่เรื่องคนเต้นจนตาย แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่าจิตใจของมนุษย์เรานั้นเปราะบางและลึกลับเพียงใด เมื่อความกลัว ความเชื่อ และความสิ้นหวังมาบรรจบกัน ร่างกายของเราอาจจะกลายเป็นคุกที่กักขังวิญญาณของเรา หรือสั่งให้เราทำในสิ่งที่ตัวเราเองก็ไม่อาจควบคุมได้ ประวัติศาสตร์สรุปไว้ว่า เหตุการณ์จบลงในเดือนกันยายน เมื่อผู้ป่วยที่เหลือถูกส่งไปรักษาที่โบสถ์ แต่อาถรรพ์นี้ก็ทิ้งรอยแผลขนาดใหญ่ไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ยุโรป และยังคงเป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างเราช่วยกันหาคำตอบ แล้วคุณล่ะครับ ฟังจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ คุณเชื่อจริงๆหรือไม่ว่า ความเครียดสามารถทำให้คน 400 คนเต้นจนหัวใจวายตายได้ หรือคุณคิดว่ามีบางสิ่งที่ลึกลับที่วิทยาศาสตร์ยังมองไม่เห็น หากคุณชอบการเจาะลึกปริศนาที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดปริศนาถัดไปที่โลกใบนี้ไม่เคยบอกคุณสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามเราในประวัติศาสตร์ที่มืดมนที่สุดเรื่องหนึ่งสวัสดีครับ